กากูจุนเสร็จแล้วเยเรมียาอันเลสรีกันเจ้าละมาเบลเตจุกกัลดันเตพุ่นดังเตสลายนูลปาจาเดวและอินชุงขาจาเดวตลอมปาฟิยนักท่าจังเป็กนักกับบัญชิมไลเยเรมียาดัลเลสรีอันดัลเลสรีจังงาอินจังเรียดสลายดัลเลสรีจังงาอินจังเรียดสลายปะเทียมยาเก็มันอีกบันเรลัยบวยปานีฮิบังอินอตีมนุงข้าไอเบาชันอีมนุงข้าอังหักชันมีงัดชันมีไอสักอีบวยปาข้าอเมรตักมีจูอจุงะเชียดลงกูเซอามาจูทศรมีอามีบอร์บกบรรทุกอสีชัดนักอรติกะใจมันอมูไลโลรำลักอีลุงตำนักมุนาจูนขวาสาลายเอามันโคโลนักจิตรมาจูนไลกาจนตีบังไงอุสิโลเซมันเซโลเกยมาข้าไอเบาชันอีอาการขัดชันมีจูทัดชั่วนักกระเปกลายอามาจูติกำพุ่นมีทิ้งกุงบรรทุกติวกมีรำอาซามมีบรรทุกเสวาวปีนี้อัชวะติกาที่ออกใจมันอังเงโลอันน่าจูริงดิลเดลอินอาจงซาลโกขวาเคนกุมอัศลุนติกาอาใจอปอยโลอีอัทไฮซงอดงโลค่ะวาวปีนั้นไทยมั้งวาวปีนี้จะได้สิทัลมันอาจจะเป็นทัลละสิApril บักวันที่มารางฮอลดูขันโจนอาทาที่แค่ชิมเหล่าเคนอาลีนอาซาตักมีจานบักแค่ชิมดูมีแค่สมอลีนอาซาตุกเอดังทิ้งคงวิจารณ์อันอวยจานข้าชิมดูมีเสกระเรนมีไก่เปิดตักมอกก็เทแล้วขวักเคนกุมจะได้สิฮะทิลชั่วเรากุมรัวสุลโลมังตามจานขี้โม่ใจมันชั่วเราจานมาจานแค่ชิมดูมีเสใจลูกอลินทรงอาคันที่ออกใจมันอังเงโลอันน่าจะริงดิลเดลนะจุดนั้นมังตามเขาไปลุงมันเสลอใจที่มันวัดโชคลามันเสลออันนี้จูอัฐิจงอดงลาละเวทีอรวงจูที่ก็มาพุ่นมีทิ้งกุงข้าสิรวงอาเซสามอันประคัตเห็นเขียนฮิกาฮิเจเรมายาดัลเลสรีฮิอันตะชุดไงมีเสสามดัลขัดนักขัดนักเห็นอันตะชุดแบ่งมีเสมาจูบอยปาไอโบเชมินหันนุนนักฮะเซเกี่ยวกับตัวนี้ทากบรรจำตาละบอยปากัมปเทียนนางมาไอโบเชมีนางมาจงลงอ่ะงัดชันนักเชียมีบอยปาทัชวะเจ้าอดุมีกันสิบอยปารักันจังฟ้าชามโกนาดูนาการักันพันเตอร์นาดูนารักันฮัลเตอร์นบีอากันรุนวะชันนักบอยปารักันเชียตระโกกป้ากปเทียนนางมาสุมปานักจัสโกเสกายลมตุกฟ้าปาจิสุขิมลังโบเชนทากจังบอยปากปเทียนอาเมนตูจังกัดชิมนิ่งมีเหมุนที่อิงกัดชิมลานุลปาจากัดชิมลาไม่เอาจากัดชิมเวลา research เนี่ยอันตัวยังหูมี research find out this compared to 2009 in 2021 และ 2021 อันตะชุนตะกะเจดามูกุมเลยนี่ชงอาเจดามูที่เสียจุน no กุมเลยนี่สลาวกุมกุลนี่ชงอาเจดามูที่เสียจุนไม่เอาหน้าให้นักเชียร์ทีนสปอร์ตเฮเงี้ยเชียร์นักรัวชนักเงี้ยเรามี percentage แค่ล้านเดียวจุนสักขณะกุลลุกลองนี่เห็นมาบรรทุกเงี้ยเชียร์นักรัวชนักเงี้ยเรานัก depression อันไหนคำหูตอนนาตีอิน2021 2022อันบัมหูมิโจขณะค่ะกุลลุกสมีค่ะสมิเลเปลียนอันจังเงี้ยเตจะขณะกุลรุกลองนี่เขาเรียกว่าเงี้ยชนะแค่อันดักในรัวโลปีนังเงี้ยเชียรัวชนะเงี้ยลงอันดักตัวสมัยเซโล
atu 2021 avam pan rong kan chun acheu zakata acheu bakhe menau nak chan ha he ro chan nak ngei lo ban tok du cham pawa thatchiat ban tok nge chet ban tok ken anu me ti kha am hu mi se ka hen afia ngai mi cho kanula pa na thajang pe kan du min ha te ka ban chim ta la pathiam bian i hen kam fa la te he an tha peng la le ka chom piak na ronga le kan pin na ronga hen an tha peng la le an nu na ka sul an tei peng la ti hi pathiam bian ni be kam na kam pe lo semen se kam fa la te chim ang ngei lo chan zonga zai ti am siam ba sul chan zonga hen boi pa kam pathian ni chun na ponga kum peng ka we ti abyak ang kam mi tu se amen hi tin pathian khri fa no chom pyak na chom pyak na la le an tha zong za la ni fatin na chim ang ngai la le na du mian to la ti kha pathiam bian ni akan byak ang kam lo na te in khati byak ngai lo le khati anum ko zonga khan boi pa ni kam ponga peng zong za ko la ti mi kha byang kam mi tu se zang fa da nu la pa na zong kan no mi na ke ma zong kan nu na ka ban mu thoma mi ze da si ti sia chun kan na lop nak kan lop nak khi kan fa le lop nak a khen kan chia ton ro ka te kan fa le an dama jung kan lom kan fa le te chimang nge jung kan nom bible cha te an chia jung kan lom siang tha te ang kai kho jung kan lom le chim am ba ngai lo wa chun kan lung rok tok be le kan nge chia ve le nun man ki kan vuam lo us rong da kan rat pi khi kan ro ton le ma kha phi ze da si ti sia chun kan lop nak khi kan fa le chung kan chia rong a se na fale an chat long ai lo mi na si sia chun iraring house kan lop na hai kam fale chung kan chia chang hit ti kha mu ding se kam fale lop nak chung kan bau chan duk se kam fale an lop pawa an zia thap pawa kam ma ni khan kam vai lom be to ni ma kha boi pa ni adu mi thil salo kan ro chan na khi khoi ga da kan chia la pathian chunga kan chia la pathian chunga kan chia la kam fa la te ni hin jang fa kan no ko na mu akan lop tar kho bak la lo atu pastor ka tuan pathian ya ka man ko na de ka nu le ka pa ka lop tar kho lo mi tam pium vela hi de se lo ti an du mi tam pium ka an chim lo le se an film la mo zai tu ke pastor tuan pathian thai ko mana hin nu la pa ban lop tar kho peng ti man arak foi lo nama chiều dòng cắm mắc ngay câu cái thang ngay câu nên ruộng về câu nào thì nên nôn lắm pa nên nên chung anh là lóc lâu mi tầm pium về câu là mà bên tục chiêm in cà phê là tệ anh chặt lòng cái lom la cà phê là tệ manung anh chua lòng cái lom la cà phê là tệ mít thà lệ min thằng anh xì lòng cái lom la tia khó khăn nạc ruộng nạc này số là chun bồi pa này bầu chân mi nạc nạc phá này bầu chân đâu đi khá lăng mi se cái này bầu chân mi bắt thiên dùng ra câu se ama bia sẽ dùng ra câu se khi chim nuôi na pha le asual chuma ko zong khan mi ku tho te it ko boi pa sen thana cham no chum mi ku tho te it ko nang ma boi pa tuam bo la ko la atu leo zong a hin na kat thai lo le su na thai lo le su na thai lo mi sual tam pian rak to ri ko la tu leo zong a hin in de adum ko la le na ma ya chun ya tha than chi men ko la ten an chin lung le an to mi thil kin na mu lo mi thai lo mi tam pi ri men ko la boi pa sin tua tha cham pya ko nau si lo boi pa sin tha cham pya ko nau si lo khati tha kan cham nuwa zum boi pa tu ni tuambo na la khawe boi pa tia kan chim nuwa kan chun it ko nau si tha de nangam te ko nau si boi pa ni tuambo alak zung zal ko lai boi pa ni tuambo alak zung zal ko lai tin si chu hadu hop tha kong te jong ka ruat na nu la pa jong ka hen teenager po jong ka ban ruat ngai na leวันรุ่งมันอุโมเสียงนะเจ็บมันตุกหอยกมอันเป็นตอนเตล่าที่มันคิดว่านั่งเล่นเกมนี้กันคอนโทรลเขาลูกจูเจ็บมันตุกเสียมาอันในลาที่จงแค่กันทีมเปียกคนหาแล้วเจ็บมันตุกฮาร์นักอันตรงลาที่จงขี้นั่งเล่นเกมนี้ทีมเปียกนักโนกันเนแล้วเจ็บมันตุกด่าอันส่วนลาเจ็บมันตุกแบร์โรสด่าอันไฟลาเจ็บมันตุกเสียซาด่าอันในลาที่มันหินนังมาเล่นเกมมานี่หินจูนกันทีมเปียกเขาบักนาแล้วนาเดนนางละเกนี่กันตัวโคมิโซประคัดนักะถ้าจำเปียกนาเลไบเบิลเจเรลปีนาเลครีฟาบัวพันปีขมักปฐุมบักเฮฟาวเดชั่นบักสกอ
นายจากพัดกระเรียมีอันเจียมีโจนาฟ้าเฮกุมงาอาศินหุลงะกุมสรีอาศินหุลงะฮัตใจชิมลออัตายมดวันดาเราก็ชิมเนี่ยก็อัตายเจดิกุมาดาฮัตใจนั้นชิมจังนั้นฟ้าละเต้เด็กก็หาเกี่ยวนั้นชิมอดังแต่กุมงาสินหัวฮัตใจก็ชิมที่มีกุศลเนี่ยก็หาใจบุญมาแล้วนั้นหาเบลจ่ออันหาเกี่ยวเตะขันดักจอตรงนี้ชิมหน้าว่ากันเตะเลยกุมงาอันสินหูกุมสรีอันสินหูกุมพระอันสินหูบางไรฮัตใจกันชิมหน้าเสียกันจนอัตายตกสักลมมาบุกเชียมมินจุจากที่กระเชียมินเนี่ยก็ชิมอันเชียมิโจจุมบุกเชียมจุนกุมสรีกุมพระอันสินหูลงอ่ะแบบว่าจะเรียกกงกันชิมหน้าเสียอัตายตกจังเงเตกับชิมชันลามูนักเชียฮัตใจมันเคกุมทุมันเสียกุมเมียนเสียหาเกี่ยวบักขันหากันใจปีนาเสียจุนปะเทียมเบียเรลที่มีเฮกุมพระอันสินหัวปะเทียมเบียเรลกันโจมเปียกมาแล้วกันเรียลปีนาจะอัตายตุกจังเงินเตกุมทุมกุมเลียนศีลอันทวกอฟิมเตอินไปบัจเรลปีดิ่งขากันเรียนกันเสอัตายตุกตัวจูกันทกเคอันลงฟิมรีเลากันเตปะเทียมเบียนเฟียงรีเลากันเตนาเตอินโนกัมมากันเรียนจูฮัตใจมันมาปีตุกันเชียเสียจุนฮัตใจมันมาปีตุกันเชียสิจุนบาบัจเรลจูไปปีตุกันเชียดิ่งสิจูอาเมนฮาโลจูอันหนุ่มเขาริจูปะเทียนเราจะนุ่งเขาเราจะปะเทียนเบียเคอาเชจะจนนูตุกะตายตุกะเข็นกันเรียลปีนาเลยอันลุงฟิล์มเตะเขาลาจะเรียนเทียมตะกาเตียกันรัวนาสโลถ้าจำกองเป็นชิมชันเองถ้าจำให้อันที่มีโจถ้าจำให้บาตาสกาประคัด language ประคัดคิดเวเอนเตเกมาคัดจำนักให้กันนักไก่หลักกันนูสินินกับปีสินินไก่หลักก็จูถ้าจำให้เขามันเนี่ยกันโจมเปียกบรรลุจูโจมเปียกทรงจะฮาร์ตุกจูข้านักทอกอาเห็นฮ่าเลือดเตะนักทอกลาดีอัมลุจูโมบุยปาดินนักทอกลาดีอัมบรรลุจูกันชูนาและชงขาปุ่มนักกันในนาและกันนูกัมปาเนี่ยเอามีเจียวข้ากันโจนและเอาจุยกันโจนน่าโจอาเชจานั้นต้องเบเบิลดักโมอาเชจานะชงขาพัดจำจีอาเคนโมบอยปาที่มีบางรายทอกมีชงขานั้นเสียจนเวคัดจำจีอาโมบอยปานั้นทอกดีดีน่าแหละกันนูละเตียงกันตองตัวน่าแล้วมั้งอาจำเรียกว่าก็จำไปละไอ้โหลจะถามแล้วว่ากันแต่แล้วอามาซาบิกสักกันสมทุ่มลงให้กันเราตัวนะช่วงขาดถ้าจำจีอาจนตินเซนูละปานี่ถ้าจำโออัฐเฮบันเรามีฟานาจูถ้าจำมาอันรัลเชียนฮอลเบลมีฮอลนฮอลตะกาเคนรัลเชียโจนัชิมเบลมีเบียนัชิมาเคนรัลเชียและกันจีโจมาบดุกเชียมเคนถ้าจำนักโอถ้าจำนักเบียอัฐเฮเบลมีมนุงโจถ้าอันจำตะกาเคนอันรัลเชียจุรงอาจงการกับมันเปะช่างกลาโมนางมานุลปาริมเนี่ยอันหนึ่งสักมีกันสี่โกมนาคันกำฟาลเตนี่หมายเลขถ้าจำเฮนิ่งสักเราเตียนราทางไงเตียนท่านจำคนอักดิ่งเห็นทั้งปีนท่าจำคนเฮาเสอาเมนอาเมนทั้งปีนอาเมนทั้งปีนท่าจำคนเฮาสิกำฟ้าละมายาเรื่องอ่ะนางมาละเกมากันทันรวงบวยปานเนี่ยกันไทยลาติสลบจูดินเตกันจำจงบวยปานเนี่ยกันไทยกันทินลงเตกันจำจงอากันไทยนาเตอินกำฟ้าเตียนกันโออันไทยเสียจุนโอ้ติมอถ้าจำสิติขันเทเวติลาติมิคารวดชนะขันทั้งปีนกันจำดิ้งเซตูเชนโจ introvert อันแต่ละทุบไงเตมีลังเลาเตแค่อโปตุกแล้ว
กำฟ้าเลยพวกอันราชยาชินทมาเลย introvert ก็เสียนแต่ละอันดูนักปะเทียนเลยพวกจะ introvert TikTok เลยพวกจะ extrovert อามาดูมี support พวกจะ extrovert อันเสียนาเต้ปะทราวเลยพวกจะ introvert อันสิโจมากระชิมดูมีโจ introvert ที่มีโจทุบไงเตะแล้วใจมันชิมเราปักไอ้มีแค่อันสินฮะและชิมดูมีโจนู้ละปาริมเนี่ยได้เตะกันเสียจนอ่างะเราได้เตะกันมาจะอามากันได้ชินละกระชิมทันละโมถ้าจำ Bible จะเรียนบักเฮ basic foundation บักสกอมามันอาจจะทานนะกระชิมกระเปะกระชิมทานมีกระชิมทานกูละกันโนทานกูละทานนะจำฮาวเBible จะเรียนนะฮาวที่อยากกำฟ้าและชิมทานเราเสตัวปีนฮาวเสตัวปีนฮาวเสชิมจานกูนาเตอินอันนักชิลเลี้ยวอันนาวเลี้ยวจานเทียวจนตัวปีดิ่งเสชงขาปุ่มอัดชัดนักให้ก็ดูตุกมีโจเจดาซีอดังสโลกันตัวปีนฮะกันมาจงกันชูเวชิมโจอฟอยตุกจ้ากันมาไม่กันตัวลมมีเจนักกันฟาเตนันตัวละกันมานี่กันตัวมีกันมูลมมีเจนักอัมมาลีลานี่นันตัวละกันฟาเลเตฮีกันตัวมีลองตัวอันเดจนโคมิซิโอมารางฮอลอันเต whatever you normalize whatever you do as a family that is normal to themนั่นมานี่ชงขาหนึ่งเตอินนั่นตัวมีตุขาอัมมาจา normal สิที่อันรัวกระชิมลามูอาเชฟกับชงขาจูชงขาบวยนักสิกเป็นกันทั้งมีชงขาหนุ่มแล้วมาบักขามีดังชงขาจงตินเตอันนี้สีเป็นกูจุดที่อันรัวจูอาเชฟกับชงขาจูเบียบักขามันอันรัวเราปักเองอันเป็นแล้วมีดังอินชงขาอันเลียนจงอ่ะเจียให้นาชงขาอันชนก็เวเจียที่นั่นชุดจีเลบียนรัวนาเตียอังครัวฮาร์โจชงขาระอันมุมีลองให้ตัวอันจา normal จะมีสิโจมาติกาขันกัดชิมดูมิโจทาราวเลยทิลนาฮีอินชงขาระ normal ดิ่งนังมาละเกมันเองกันสารเสียมดิ่งเสอาเมนขัดตีกันมาตัวบุมานาขันอันสวริกเอาละอันสวริกเอาละขัดตีกันตัวบุมานาขันกัดชิมดูมิโจกัมมานี่อาศิโคกับศิโคตกเด็กกันตัวกูลานาเตอินมามานาขันอันสวลจันตัมพิมกูลานาเตอินกัมฟาลเตอันองมินมอองมินเราอันทามอทาเราที่มีอาคันกันลุงลบหนักอันเชี่ยโคดิ่งสโลกัมฟาลเตโจอันเสียอันแทงเป็นอันทาจังกันเตียนอันทาเราอันทาเรากันเตียนอันทาชานจะตินดักกันนิคัดเลยนิคัดดังเป็นนาเลยนางเลยเกนี่กันตัวมีเฮกันลบนักเฮปะเทียมยาจงอาซีจงซาข้าหาวอันชิมิเตรีเสิร์ชเนี่ยตัวมิเตกับมันชิมต่างฮาลาโม a strict took me listen to this if you grow up in very authoritative family a strict tak me zai ka kip paka ai thak tuk me nula patanga athang mina falate he ante lower academic performance chaleya henจะเทียมละวันในชัวอาสตริกตุกมีใจพอไอ้ทักมินุลปาตังอาช่างมีนาโมมาปีน่า social skill มีเฮมเบรัวเล่มีเฮชมเบียกอันเทียมเรามาปีน่า mental illness ทวกเลยเล่ทิ้งลงเลยจดนักเฮอัมมาเฮสร้างเดวันเนมาคัน drug abuse องค์ข้าอัมมังเงไม่ได้เห็นเสียทาลวินอันนุ่มเลยเตะอาสตริกตุกมีนุลปาตังอาทั้งมีนันเตะและเมื่อวันนั้นวันท้า CCBC จะนุ่มแล้ว so don't look at your parents จะเป่าเส strict ตักที่มีก็ชิมตุมีโจใจกากิบมันอะ freedom จงเปกเราเออามาเองครัวนักจามเปกเราเอมานุลปาปักเนตเลยปักเนตเลยทัวจนทูตัวจนโตเตปักเออติมีนามาอินชงคาเรอทั้งมีนาคาอันเส opposite จะได้เวติเสียจนฟ้าละกงอาจักขัดไอทักบักโลมีอันดูมีเป่าตัวเวกนาเสเตียเวมีนาอินชงคาตัวจะได้มูติเสียจน those like permissive families this is what they see higher rates of impulsive and egocentric behavior
มาบรรทุกใจมันนุลปะไอทักบักโลเวมีอินชงขาตัวจนอันฟ้าละปอลเฮลุงทบไม่เมนทิลตัวอันมังตุกอันลุงทบไม่นัดทิลันโจอันลุงทบไม่นัดชวกอังกัลอันอันดูมีปวิอันตัวตน poor social skill มีแห่งหอยกบนักจงอันเทียมโลเวอามาดูหนึ่งปวินุนขาในทีม also they have problematic relationships นักลังบ้าสิจงอ่ะ relationship ปอละเห็นใจติกมันอ่ะเห็นท่าที่เตอินอันในเขาบลเวนเตstrict ตุกอะไรท่าเรา strict เราตุกทักเราอะไรท่าวิหอยเราอะไรเตียนมีกำฟ้าเตสินิงเจ้าเสียเทียมเวปะเทียมเบียนโจมเปียกปะเทียนดูนักตัวกัลปีดิงข้าหาวติข้าการบัชิมทางกับบันดูตินเสวโจเจรงดาขัดเลยนุลปานานี้ขัดเลยเจรงดานุลปานานี้อันเซนแปงหน้าที่เสียจนกำฟ้าละเตนี่อาการโดลาแล้วอาการดูเราเตรียมพังแต่เจปอนเซนนะกสิกาจนอาการเซนละกสิกเสียจนเจมันกสินโลเตียจนอาการรัวเสียจนอาการดูเราเตรียมพังขัดเลยจะอุกเป็นมินามิโจเจได้สิอามาจงอาคอนโทรลกันในที่เราเตรียมพังแล้วอามาจงอาเห็นอุกหนักนกกันในที่เราเตรียมพังแล้วอันสีโคจงมี power ข้ามังเป็นขัดเลยจนดูมีเป้าตัวเขาเสียฮิเตกตัวตลอดจนอากาหัวลาอากาดูแลเราเตรียมพังขัดเลยจนตัวบักลาเสกมาดูมีลองตัวเสตีบรรทุกสงข้ารักชาเวหอยเราอีอะไรเตียแกก็รู้ว่ากูไก่เฟียงตุกมิจู parenting บางนาเทียมเรามีเตียกันรัวเสียจนท่าจำกูเสียเวลาเลยจ้าก็ส่งเรียนหาวเลี้ยมเราก็ตีกูไบเบิลจ้าที่เรียนชันกูเสียไบเบิลจ้าให้ฟิล์มนักจะส่งเบียร์ที่ดีกูครีให้ฟิล์มนักลิงดีกูครีกันเทก็ว่าจนเที่ยงเช้าเนี่ยกันปีก็ว่าจนเจ็ดจานนักกันสกไลเจ็ดจานนักกันทางละที่มีบอยปานฟิล์มนักกันเป๊กบักก็ละดีก็สุ่มกูบอยปานฟิล์มนักกันเป๊กจนกันฟ้าละที่เนี่ยกันหัวละและกันโดนละที่ก็ต้องกันพังแล้วปัจจุบันเนี่ยกันฟิล์มมีสิทธิ์กันกัลโกละปัจจุบันฟิล์มนักกันเป๊กก็ว่าจนเกมานี่กับผู้เราจ้าจงว่าปัจจุบันปีก็นาที่มีนั่งได้นักกันในเชื่อมกูละเลยปัจจุบันตัวกันเบาชันละเลยปัจจุบันลำช่วยตีกนั่นละอาเมนมาขัดกันจุดคราวฟิล์มบักกันหาวกูเว้parenting ที่มีทรงให้กับวันนี้ยังไงมิโจไอเราที่เขาเราชงคาร์ซีนิงเนี่ยชงคาร์ซีนิงและชงคาร์เรียนตัวนั้นตรงเนี่ยฟ้าและซีนิงตรงเนี่ยฟลายแล้วฟ้าอุปอันเราหอยแล้วฟังหักเชียบิกตรงอันเราหอยแล้วมามันจะฟ้าป่าปทุมแล้วฝนุปทุมในมีอันเราหอยแล้วอันเรามีตั้มตุกเลยมาละก็จะได้หาวทาราวฟิล์มนักสกุลทาราวฟิล์มนักสกุลเจมอังกันพักจะได้กับมูฟิล์มนักอาบาวมินานีปะเทียนจะฮัลโหลเสียงไงเต็มบวยปานอันเปกองไลเตอาเมนเสียงไงเต็มบวยปานฟิล์มนักอันเปกองไลเตก็ชิมดูมิจุตีresearch ที่บัชิมนักมันเองก็เป็นชิมดูจะมิจูนู่นเปล่าเลยน่าน่าฟ้าละกองนั่งลงเรทเอจุ่มบวยปานสนัดท่าจำกูบวยปาเจบียดาก็ชิมลาที่ฮัลตาหนาวสิกันลงฟ้าตุกลีว่าบียชิมทาลาวสิกันชิมลงมิจัดอินพวงดีลาวสิบวยปาตุก็ชิมมาสาวสิอาเจ้าก็บียจุกันชิมส่วนแรกกันเกี่ยวทางเขาตีเราจูอันลงฟ้าดินหัวจูอันรักเกี่ยวทางตีเราจูมาปีน่ะปักขัดเตอันที่มีจูรีเสิร์ชของเนี่ยมุมีจูฟ้าละเตะเบียกเอ็มปุ่งมันเตะอากาศปีเปียงมีมนุษย์นาเฮอันเตะชงคาร์นาเฮอันซุปนักเฮมา next generation จ้าจงอาคันเบียกันอภันเบลโลมีนามนุษย์นักกันจนอันซุปนักฮะ next generation จงนี้อันซุปเวทานเฮอันเตะเบียกอินพันปีบปีตกและ USO กันดูนิพงกันนุ่งลักกันหงวกอันตเมอันเตะกันหงวกอันตเมอันเตะกันชิลตัวดิ่งมีอันตเมอันเตะวอลเลย์บอลเกมซ็อกเกอร์เกมใจเกมอันเตะแหละอาราจุมาริโกล่าไฮสคูลลงอามาดีลาที่อ่ะคอลเลจอาจวลชินล่ามรกาอันในหัวจนอาจวลชินนี่เลยปุ๊บนักเหรอโจกำฟ้าละที่นี่ไม่เลยจุบนักดิ่งอังกจุบนักดิ่งอันฉันดิ่งเสียจุบปุ๊บนักกำพันปีนักบักหาวresearch เนี่ยมูรีอาจิริมิโจเบียกินอภันเดอมีมโนนาเล
teens ปนหาเฮเบียกันอภันเรามีนักกันอันนวมเดเวนติโกอามาจนกันนวมเดลาที่จงรวบเมลาลนาเตอินเบียกันอภันเดมีเบียกันไอเตลเดมีเบียกัน community อันไหนมีหาโจ when they belong to a church when they belong to a community they have much more happiness than those people who don't belong anywhere elseถ้าจำกันสมนาหาวไบเบิลจะเรียลกันสมนาหาวกันฟิลนาหาวก็ตลอดมูกันฟิลนาหาวก็ตลอดฟิลก็โจหลายต่างเลยเช่นสกอตเซลล์ US ตัวอันจุนกันสมนาหาวก็ฟ้าถ้าจำมูเสนัทิลงอาเจดาสมดิ่งเสนัทิลงอาเจดาท่ากันจำเปียกเวลาเจดาสีท่ากันจำเปียกลาเตียกันตีนาหาวตุชนะเตเอเชียนปกวอร์ตุกมีตุชนะเฮร์ไงมิเตียพาสเตอร์เจเฮนจงเบียกันรวยกับชิมมิโจไม่เสอินเนกเตเฮลายมีนี่กันในมีชาตุกมิเสอตุจงเมนเอาปนฟันเรซิงอันตัวลาวกซาอันจอริลาอันนี้เนกริดนั่นละนั่นจกเปียกริดเองนั่นละเนกรองอามูอินเนกที่มีเตเฮอาชาตุกนูลปานีนั่นฟ้าที่อันดูโลมินาจงกะทักเอานั่นเทียจนเนกริโกนาวเสียเจรงะตุเชนโจฟรีดัมอันดูตุกเล่เฮามันนี่มีเนกตีแล้วไฮสคูลจงะมิดเดิลสคูลจงะอันเสียมานี่อันเนกที่หาแล้วหัวตัวดูจนตัวละแล้วอ่องละตัวดูแล้วจะอ่องไปแล้วแล้วส่งละที่สกาวเนกตีแล้วโค้ชตรงนี้บอลบอล practice ซ็อกเกอร์ practice หัวมีการด่าแล้วเทียมมีการด่าแล้วอันตัวเวลาเนกตีแล้วเนกตีแล้วดูแล้วจนแต่ดูละที่สกาวลาดินไลมี culture แต่ก็ให้ดูไงมีจุดเตะกำฟ้าเตะชิมอันลงฟิล์มล้านเตียงโจกันเนกแปลงนายหาวกูนูละปาเรียนเห็นเนกให้สกาวนูละปาเรียนโจฟ้าละเตอันดูโลมิทิลากันเนกดิ้งสกาวอัฐากเอาติเสียเนกละมาดิ้งไบเบิลจะเรียนเนกดิ้งขจมาเนกดิ้งโรลโทโรลท่าเอเนกดิ้งอาเมนกชิมทานลามอราเมนกงกชิมทานลามอนุนสาวนันดูมอราเมนเอติลาโออาเมนกชิมมีอวกมาจุกะไทยเรากะเตลาสลามุนนี่ตะเตียขันและอวกกะวะกะเตอาชาตกไกลลมกชิมทานลามูนาฟาเลเตนี้นาจอกโลมีโรอันเอเขาบักเราตั้งการเนลมรการเนลอาโจดูนางมาเนเซแมคโดนัลด์อเปียแบงมีนางมาเนเซโรลทาโลโรลโทโลอินาในเชียตรงแลบิจวนในเชียตรงมีกันนางมาเนเซนาจอกโลมีโรลจะอันเอบักเราจูตั้งการเนลจูเจดากับบัญชีมมีจุดเตนักเฮลาฮอลกับบัญชีมาจนไกลมาพันกับบัญชียังตกลงนาเตนมาราฮอลจน habits of the home อันเตอินนี้กันดันเสียซาคิเซอินะนุลปากันรักลอยบักเอ็นเจดากันตัวกันฟ้าเลยมูมีขมาคัสเซอินเรียนตัวนี้กันลอยตะกะกันฟ้าเลยไม่จงนักฟงกันตองเจนักกันชุดเจโรลดากันเอเจนุดาเบียกันชิมเจจานักกันอีเจนักทัศน์โอกันชัวชงคาร์ปุ่มกันตัวปีนาโม habits of the home อันเตเล่ habits เฮาปอยกันในดิจูกันในดิจูกันชงคาร์เรอาเชื่อกันจู habit จูอีชนหัวฮาโลวีนอิมพันบักเอ็นมาคันเตะhabit ปักเสวิจูอาเชื่อกันจูอิมพันบักเอ็นปาเลตินทีวีเจ้านูเลตินเจ้ากาฟาเตนิมาคันาโรเอจันลงอินตังอาจูมีอีชน habit เสวิจูมาค่ะขบักขันกันนุงลาเตียเจติกมันอาเบคียเบลมีสโลนาเตอินขัดขันอาสเปงมีทิลเซฮิตเดบักขันกันนุงฮาลาฮิตินกันสิลาเตียใจจงใจมีสโลขวาจงข้ามีสโลนาเตอินมาตนิงเตขันกันนุงแปงแล้วรำจงกันในทีมโลมีปักขัดอาเซ habits of the home
nula pani zai da ba pia kan chia ina ma ni khan kam fale nun nak cha doi te ko la ma te kha na cho mistake ko la zai habit pola ina kan chia to ma kha adoi te ko na la ma kha azul te ko na la nula paula now na kamma ni kan tua mi long hi do kamma ni kan tua mi long do kan fale te ne mu mi si ko cho TV in avai chone kan te phone in avai chone YouTube ai chone kan ko na te ana chon cham nak cho in sako ina zo ding la chim ding mi umlowa khan chon online to khan avai chon le ma te khan ang kal ko na. What habit do you build at home? Ina hin zem tuk zia zahida na thantar mi se inek kri ko nau se kam falate an lung phim han lo kham nak an chol han lo nek pang ko nau se na pong ka ba chim ta nau se inek kri ko nau se tia let me speak for young people, yeah? Let me speak for young people. There's something, it's closer to what? Valentine's Day. It is so important that as young people, you marry someone that your parents approve of. Someone that God's approve of, someone that your parents approve of. If they don't approve, listen, if they don't approve, and you really think God approved, but yet your parents don't approve, pray. If God can change the king's heart, God can change your parents' heart too. Okay? But listen. Hey, listen, everyone look at me. But know that you don't just have one option. You do have multiple options by the grace of God. Amen? You are from Chicago. You are from Chicago. You do have different options. Don't act like you just have one option and you must die if you don't get that one person. Okay? Listen, please pay attention here. Your parents' blessings is so important for your marriage. Do you know that even Jesus used this as illustration? If your daughter asks you for a bread, you will not give them a stone. Because Jesus is saying, parents want the best for their children. Nobody is thinking, well, I hope she marry this guy and be miserable in her life. No parents think it that way. Your parents have a lot of experiences. Your parents actually do love you. They consider the best outcome and options for you. You know what I'm thinking, guys? Listen. I hope, or I wish I did that too. And I hope this generation do it this way. Even before you want to date somebody, when you're interested in somebody, I hope you talk to your parents first. Right? I hope you talk to your parents first. Like me? Yeah. I only understood when I was like 26, It was a little bit late. I broke so many hearts before. You don't. Listen, man. Sometime you've been talking, you've been texting, you've been DMing, FaceTiming, you've been doing all of that way before your parents find out about that person.
By that time, it's too late. You're not asking for their opinion anymore. You're just asking for their approval. And when they don't give you their approval, you're mad and you're angry. You see, why don't you ask their opinions way before you get interested in that person? I wonder how nice that would be. Now you're not asking for their approval anymore. Now you are, no, you're not asking for their opinion anymore. You are only asking for their approval, and you are like, why can't you accept him or her? Then it's too late. You know, back in your older siblings' days, back in like when like the people are like 35 now, the people are like 40 now, back in your parents' days, you know what they do? They run away. Huh? Bamale. Oh, run away. They take a long walk. Ask your parents later, okay? Oh, this is what they do. This is what they do. Since their parents don't approve, I say, okay? Because their parents don't approve, they say, you know what? We're gonna do whatever we want. So they run away together, and they get married on their own. And then they're like, Mom, Dad, we're married already, so you have to approve now. Yeah, that's bad, right? Yeah, that's super bad. That's what I'm saying. Sometimes the parents will say, oh, you know what? You're my son, you're my daughter, come back home. They might say it, but the parents have pain too. They have scars in their heart when they do something dumb like that. And then with the Chin community, if they run away like that, now we have to do wedding for them. And that kind of wedding, I don't want to do that kind of wedding. If you guys get married like that, don't ask me. Okay? Don't ask for me. You can do it wherever you want. But don't ask for me. You know, marriage is a beautiful thing. A marriage is a beautiful thing. And if your parents don't approve, just wait and pray. Wait and pray that your parents will eventually approve of that person. If your parents don't approve, just fast and pray and pray. And maybe your other person that you like, maybe he can or she can prove to them that he is worthy, you know? But let me say this, guys. Think about marriage only after you're like 22. Go to college first. Get smart first. You know, when you were 16, did you know that in research? Since my sister is 16, let me say this. When you are 16, your frontal lobe is not even actually formed yet. Your frontal lobe is actually being formed. Your frontal lobe functions for your planning and future other things to plan and think and draw some strategies. Your frontal lobe is like, when you are 16, is when it's really like finished. So, Chimdu Mijute, I'm sorry, but when you are a teen, when you are 16, 17, you cannot think that far of the future yet. And that's when your parents come and tell you, I don't think this person is good for you. I don't think this person is going to be great for you. Please listen to them. Amen? Your parents are there because they love you, they care for you. Trust me, on your deathbed, there's no one who's going to love you like your parents. They love you. That boyfriend, that girlfriend who give you flowers, they will run away. You know? It's like
Listen. Dating is fun until it's not. Dating is fun until it's not. And all dating should be about marriage. Dating should be about marriage. If you are interested in a person, it should be about marriage. But when you are too young, I feel like, we are wasting a lot of our time just talking to somebody. In community, this happens a lot, right? You start dating somebody and your friends don't see you anymore. You stop talking to your friends because you're always busy FaceTiming that person. And then you don't have enough money because you always are buying things for that person. Think about it. You have known your friends since Sunday school. You don't even want to spend money on them. And yet you start spending a lot of money on the person you just met like a month ago. And then you start ditching your friends. You know? How fair is that? You are being a bad friend. We need to value friendship because friendships stay for a lifetime. But some relationships, once you guys break up, it's over. It's like, I don't like you anymore. How about the things that you told me, man? It doesn't work. They just left. They left. They're done. Even the gift that they give to you, either you throw away or they ask you back. Please, listen. Before you ask your parents' approval, ask for their opinion first. Mom, Dad, what kind of man, what kind of woman do you want from me? Ask them. Mom, Dad, this person is interested in me. Can I talk to this person? That's the right way to do. That's the best way to do. But parents actually find out later, way later. You keep it private. And then they don't know until you really are in trouble. And now you are like inseparable from that person. And then now they have to talk to you out of it. And it really hurts the parents' feeling too. You know, parents can feel pain too. Did you know that? Because father is in Lung Fa Gong Chim Zong He, Zehman Sanjay Nagom Lolamu. And Chimmenalo Nadin Lung Fa and Tabizo. Let me ask you, everybody. Who matters to you more? Your boyfriend or girlfriend or your parents? But yet sometimes we act like the other person matters more than our own family. We act and talk like that. You know, the only person that should matter in our life should be Jesus Christ. He should be the only reason why we're living. He's the only one who we cannot live without. The rest of the world, friends, relationships, anybody, we can live without. But without Jesus, we're nothing. All our hope and trust and love has to be on God. Because what Jeremiah 17 is saying is that people who trust in people are like bushes. They don't produce fruits. They produce nothing good. But the people who only trust in God and they put their hope in God, those people are like trees planted by waters. They bear fruit in season, even in the heat, even in the place where there's no more food around the area. That tree will bear fruit. Amen. That's the tree that God wants us to be, as we put our hope in God, not in people. I'm sorry to tell you, but your parents will never satisfy you either. You cannot satisfy your parents either. It sucks, I know. But I know. I was my own parents' son too. They try their best. They can never make me that happy. I always complain too. I always say, wow, my parents, I wish I have different parents.
oh back then อันนี้ถองฉันนักไงตัวแกก็ชิมมีนานักนั่งไงเดียวแล้ว thank you guys thank you for listening okay oh I love you all right so your parents can never make you happy they will try their best and you cannot make your parents that happy either for so many reasons. That's how life is. But the end of it, you have to put your hope in Jesus. Amen? And your parents have to put their faith in Jesus too. How many manung chunga kan lop na kan chia khobok lop. Manung chunga kan lop na kan chia pawa hin chun kan lungre thai tok midung na jong ka lungre thai na kan pek se be chu. Lakalop tel rim lawa chun tiban tuki kan chima chun ana zuam khole lo chu zang fak hen sibe chu kan nupi kam pasal jong ni kan du ning tona kan dom tar kholo chu zai tok an do ko zai tok an zia tha ko zai tok ya kan dot ko kan timana hin kan du ning tok kan akan do kho ban lo chu amen ma khai win khan ko now si long distance sizonga short distance sizonga fa tampi ne zonga fa ne rilo zonga kan nupi kan pasal na ni kan du ning tong zet mana kan nom tar kholalo maronga chun rilikama tewakama keu mi thingkung banduk te kan siring sia chun boipa chunglong ai kan ruat channa kan sia haw ama chung kan ruat channa kan na chanak bial de kan sia sia chun ama ni achan te anunglom na kan pela le kamma tu ni khan kha charau thei kamma tu kan tai la le kamma tu ni khan thai tu kham mi kan pek na le dot nak tu kan cheu te na la pakhala pakha chunga ro chan nak kan nei pau le pakhala pakha chunga kan nak chan nak le bo chan nak kan nei pau an chun kan lom tar khopak lai lo but young people let me just say this Valentine's Day is coming and I know everybody gonna post picture about their their loved ones or their other half or significant other. If you don't have one, don't get jealous. Okay? Singleness is a gift. Being single is good. No distraction. Just say you are single by choice. Even though it wasn't by choice, you can say it's single by choice. And if you are to pick somebody for the future, okay? If you are to pick somebody, it's best if your parents know about it first, before you get emotionally attached. Because after you get emotionally attached, you're going to defend him or her no matter what. That's what happened. So you got to talk to your parents, especially before you are 22. I would not recommend dating, guys. Save your time, save your money, save your intellect. Save your emotions, save your tears. Before you are 22, please do not even think about dating. Amen? Amen, Joseph? Amen, Solomon? Yeah. 25. Sa se mo makakachim ko mi se lo kachim du jam mi cho. Chung ka shwe nak phim nak jong he tha cham hao mi sithil se. Vuk tin ka phim cho la ti salo fa panga ka nei rong ka phim do la ti jong salo fa pakhat ka nei rong kai cho ka phim do ti jong salei lo kai cho ra thei ding mi ka nei lo ti jong salem lo hivia de phim nak zo be pasin ka nga kho mi kha sako thiang thrau tu ni fatin te pe le nak nei ko nau se boi pa chunga boi pa sina tha kan cham chang le boi pa sina kan ap chang hnuai hin chun nangam te tu it ko nau se lo boi pa ni chom wo lak pen ko lai boi pa ni chom wo lak pen ko lai te khaการบัญชีก็บันดูเสียชุมเนี่ยชิมิเตะอากาศยาตรงมีจุดเต็มมีนูประคันกันวอร์แหละมาหนูขายตัวฟิล์มที่บักกระโดดเอาไปมิสละก็วอร์กันวอร์แหละกันบักเตลาที่กระโดดบักมิสละกันนูนี่จนหน้าตาบักโลเตกันสงครามจนหน้าตาบักโลเตนาเตนกันดูเชื่อมโกลากันเตละมักหนึ่งจุดเตกุมลีนัวเบียกันมันรัวทันเลย
กันดูที่เราแวกก็ที่ละดีกว่าที่เรื่องที่บัดดี้จงจุกเทเวลนาเต็นก็จงนี้ก็ดูเวทีเราเลยอดีเวกเวทีเรื่องที่ใจรองได้เอาไปจังจงก็เทโลนาเต็นที่เคถ้าจำรักมาปีตุกเวนุบีปัสสาวะจ้ากำฟ้าจ้าจงอาตุเต็นท่าจำเปียกนาวเสนุลปานิท่านั้นจำเปียกเราจะหัวได้ท่าจำละก็มันท่ากันจำเปียกเราได้ท่าจำเลยละอาตุเตจงเงินปกติโมอาตุเตจงเงินอันทิ้งลงอ่ะเบียตัมปีรอนก็นาวเสลายมีลายนูเตกันดูนาลาปะเทียนดูมีคริฟามีเตนดูลาอาฟิมมีเตปะเทียนจิซามีนดูนาลานุงักทั้งบ้านนั้นทานจงอ่ะเกมาเบียรักชนตาโกรักชิมตาโกที่จงอ่ะคันเบียกันรอนเวตานาลาลายมีตัมบิโจอาจารย์หูลงอ่ะคันเบียกันรอนนาเลยอาจารย์ลานะเบียกันรอนนาเลยโจอป่วยทุกตัวโจอาจารย์นุเปียตนาอาศินูอาคันเบียกันรอนนากันจะอัตายทุกจังอาจารย์ลานเตะคันข้าที่เห็นดอกกันดูเปียกมิสโซฮิดอกกันดูเปียกมิสโซฮิตเฮกันชงขาจะทาบิกลาเตียเห็นมาบรรทุกมนุษย์เห็นนักโกลเตล่ามุทิมนุกจงข้าเบียตั้มปีรอนเจียนเฮาสลอกกันฟ้าละเตเตนหาจงเฮมาเลยอาจารย์อันทินงจงบวยปานเรียนจวงเกาลานูละปาเฮบวยปานี้โจมเปียกตูดิ้งะนองเงนักเปียกมีกันสิรงอาเห็นกำมันกันโจมเปียกนาดิ้งกำมันท่ากันจำเปียกนาดิ้งค่ะซีที่มีเตะข้ากาจงอ่ะวันชับชีกับวันดูจุปินะอินชงขาจงอ่ะงั้นดำเตะเอจงไอทีมนาวเสนาฟ้าเตะจานไลปีเออันทีมจงอ่ะเอ13ฮาลาโอจานเรียท่าเตนเอเลียวจานะเอนาเสจานไลปีเอข้าไอทีมตินฮาลาเสมาเตะจงข้าสีกันที่มีเตะข้าอินชงขาอมเป็งเสียขันจนอามาจ้าจงอ่ะทายอันนู้นนักลำรวยดูเสวเตล่ามาขัดดูจานปอรัวเอบังนาขี้กันสันมีนักอัฐาลูจะตักเตียจุนอาจารย์อากาศนิ่งเตียนทิลขี้กันตัวตรมีนาอินิสิกันกันสวยเปียกมีเกเสียงอินจงอาบักลเตลายกำหูเราจานจงอาสิกันในมีอันเสตลาเลยมีจงในอันทั้งชัดเจนฮะล่ะคำนุขัดที่เตียงกันสิรงอาคันอิจวมริโกนาวสิเกมาริมนายรองสมัครกลงเท่าตุกเลยกัดชิมเลี้ยวเตียเห็นตั้งเวกูกัดจนห่วมเราจานอุ้มเวเตลาเลยเกมาจงสิกันก็เผาจานอุ้มเวเตลาเลยมาเตียขันจนวัสกุเสร็จแล้วกัดชิมเวเตกูนาเตอิงกัดชิมดุจมีโจอินักสิกันกันสวยเปียกมีนาอัลลักสบักโลวีอันนู้นนักจ้าทามิสเตกเอาไลนุลป้ามูกากันตั้มจงเฮกันหมอบักเราชิมทมาเขาหนาวเสชิมทมาริเขาหนาวเสเรื่องนั้นสิอาจารย์เดียวเตสิโจทิลชาเจด้สิที่มีอามานิจันเฟียงเราจุดเตะนังมาละเกมาเนี่ยกันชิมกันนอลแป้งเราจะเอาได้ชิมละนอลริเขาหนาวเสเนกริเขาหนาวเสรอเด็กมันน่าทัชเชียเราเตอินเบียกันน่าพันปีหนาวเสชงคาร์ปุ่มไปวันเจริญละส้มนาวสิที่จงข้ากาเห็นวันชิมกับวันดูมิเสเสลอกันชิมข้อมีจงตัวบวยปาตุนี้ถ้าชวนนักเปียกโกเส